นั้นการตวงนั้นจะไม่ใส่คืนใจ1,000 มิลลิลิตรเป็น1 ลิตรใหญ่การตวงนั้นจะไม่ใส่คืนใจ1,000 มิลลิลิตรเป็น1 ลิตรเข้าใจหากซื้อข้าว1,000ได้20 ลิตรหนอหากซื้อ1 เกวียนน้อจะต้องขอมา100 เท่าเลยการตวงนั้นจะไม่ให้คืนใจ1,000 มิลลิลิตรเป็น1 ลิตรเข้าใจการตวงนั้นจะไม่ให้คืนใจ1,000 มิลลิลิตรเป็น1 ลิตรเข้าใจหากซื้อข้าว1,000ได้20 ลิตรหนอหากซื้อ1 เกวียนน้อจะต้องขอมา100 คำเลย